ดีจังนะพี่ งั้นเอาถุงเนี้ยพอ มันจะไม่เล่นมันก็อยู่แก๊งต่างชาติล้อตรงถอยหลังตรงมาเลยครับถอยหลังตรงมาถอยหลังตรงมาเจ๊เพนเก็บเสร็จพอดี3 โมงหนูก็เก็บใช่ก็เป็นจัดเสร็จ3 โมง ทำมา5 ตัวลุงก็เกือบถูกเราอ่ะ เออ มัน4230วันนั้นอ่ะของลุงมัน3082ดูแล้ว
ค่ะน้องจ๋าเสื้อสวยๆมีไว้ก่อนได้ค่ะใส่คุ้มลูกคู่เลยทุกแบบได้ไหมจ้าเสื้อกระโปรงค่ะโอเคนั่นแหละเข้ามาดูด้านในได้จ้า ดูไหนครับพี่ จะได้ค่ะยิบขึ้นมาที่ข้างแต่ว่าตรงที่ฉันลองใน2 ชุดที่ใส่ลูกก็ไม่ดีเพราะว่าตรงนี้ก็เคยซื้อที่บ้านนี่เป็นไทยทุกวันอ่ะที่เป็นสีครีมแล้วก็มันเป็นเขียวๆ อันนั้นดูมันตัวใหญ่กว่านี้